หลังจากที่เง็กเซียนฮ่องเต้มีบัญชาให้แม่ทัพหลี่จิ้งนำกองทัพสวรรค์ไปจับตัวซุนหงอคงกลับมาอีกครั้งเทพหลางเสินเทพนักรบผู้ปราบปีศาจก็อาสาว่าจะขอไปจับตัวซุนหงอคงด้วยแต่เง็กเซียนฮ่องเต้บอกว่ารอดูแม่ทัพหลี่จิ้งก่อนเพราะรอบนี้ทัพสวรรค์ที่ยกลงไปมีเหล่าเทพมากมายคราวนี้ต้องจับตัวซุนหงอคงได้แน่ๆซึ่งกองทัพสวรรค์ที่ยกไปล้อมเขาวัวขัวซันในครั้งนี้นะคะนอกจากแม่ทัพหลี่จิ้งและเทพนาจาแล้วยังมีท้าวจตุโลกบาลเทพนพเคราะห์ทั้ง9และเหล่าทหารสวรรค์นับแสนยกพลลงไปเมื่อมาถึงเขาหัวกัวซันซุนหงอคงที่กำลังเฮฮาอยู่กับเหล่าฝูงลิงบริวารเห็นกองทัพสวรรค์มากมายเช่นนั้นก็รู้ทันทีว่าต้องมาจับตนเองเป็นแน่จึงออกไปเผชิญหน้ากับกองทัพสวรรค์และทัพแรกที่ออกไปสู้กับซุนหงอคงก็คือเทพนพเคราะห์ทั้ง9ที่ซุนหงอคงก็เข้าต่อสู้อย่างไม่หวั่นเกรงกลัวยกต่อมาท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ก็ล้อมกรอบต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ซุนหงอคงก็ยังไม่พลาดท่าให้จับซะง่ายๆจนมาถึงเทพนาจาที่ได้เข้าต่อสู้กันเป็นครั้งที่2แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายใดยอมถอยอีกขณะที่การต่อสู้ระหว่างซุนหงอคงและกองทัพสวรรค์ดำเนินไปฝ่ายทหารสวรรค์ก็ไปล้อมจับบรรดาลิงบริวารทั้งหลายของซุนหงอคงไปทั้งหมดซึ่งพอซุนหงอคงเหลือบไปเห็นก็โมโหใช้วิชาแยกร่างโดยหยิบขนออกมากำมือหนึ่งแล้วร่ายเวทออกไปทำให้ปรากฏร่างซุนหงอคงมากมายเข้าสู้กับกองทัพสวรรค์อย่างดุเดือดจนกองทัพสวรรค์แตกพ่ายไปฝ่ายแม่ทัพหลี่จิ้งที่เฝ้ามองอยู่เห็นท่าไม่ดีจึงให้ทหารสวรรค์ผู้หนึ่งไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อขอประทานคำปรึกษาเมื่อเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงทราบก็กริ้วอย่างหนักแล้วในเวลานั้นเองก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าแม่กวนอิมเสด็จมาพอดีแล้วได้ทรงรับทราบเหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดที่ซุนหงอคงกำลังรบกับกองทัพสวรรค์จึงแนะนำเง็กเซียนฮ่องเต้ว่าถ้าอย่างนั้นคงต้องถึงมือเทพหลางเสินแล้วล่ะถึงจะกำราบซุนหงอคงได้เง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีบัญชาให้เทพหลางเสินไปช่วยรบทันทีเมื่อเทพหลางเสินยกทัพของตนลงมายังเขาหัวกัวซันเมื่อซุนหงอคงมองเห็นก็เอ่ยถามออกไปว่านี่ใครอีกล่ะเตรียมตัวมาแพ้ข้าหรือยังเทพหลางเสินได้ฟังก็โมโหมากเจ้าลิงนี่ช่างยโสสิ้นดีข้าหลางเสินจะมาปราบเจ้าให้พ่ายแพ้ยับเยินในวันนี้ทีเดียวว่าแล้วเทพหลางเสินก็บุกเข้าไปโจมตีซุนหงอคงทันทีเมื่อต่อสู้กันไปสักพักด้วยความที่เทพหลางเสินมีฤทธิ์ไม่น้อยซุนหงอคงก็ไม่อาจเอาชนะได้โดยง่ายดังเช่นเทพอื่นๆก็เลยคิดว่าเจ้าหนุ่มนี่ไม่เบาเลยทีเดียวเราลองแปลงกายหลบไปตั้งหลักสักหน่อยดีกว่าแล้วซุนหงอคงก็เหาะหายไปแล้วแปลงกายเป็นนกหวังจะพรางตัวแต่เทพหลางเสินก็รู้ทันแปลงเป็นเหยี่ยวไปโฉบซุนหงอคงจึงแปลงร่างเป็นปลาลงไปอยู่ในน้ำแต่เทพหลางเสินก็รู้เลยแปลงเป็นนกกระยางมาโฉบปลาซุนหงอคงซะได้อีกแต่ซุนหงอคงก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแปลงกายเป็นงูแต่เทพหลางเสินก็แปลงร่างกลับมาเป็นร่างเทพจับงูนั้นไว้ในมือซุนหงอคงเห็นท่าไม่ดีก็เลยคิดว่าแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วหาเจองั้นแปลงเป็นสิ่งไม่มีชีวิตละกันก็เลยแปลงร่างเป็นศาลเจ้าซะเลยเหนือความคาดหมายเลยนะคะแต่เทพหลางเสินนั้นก็รู้แล้วทำท่าจะโจมตีศาลเจ้าซุนหงอคงเลยต้องว้าหายตัวไปเลยค่ะเทพหลางเสินเห็นซุนหงอคงหายไปเช่นนั้นก็บอกให้แม่ทัพหลี่จิ้งนำกระจกวิเศษส่องมารออกมาส่องดูก็พบว่าซุนหงอคงหนีกลับมาแถวถ้ำม่านน้ำตกแล้วมาพบว่าฝูงลิงบริวารของตนโดนกองทัพสวรรค์ทำร้ายจนบาดเจ็บล้มตายไปเป็นอันมากก็รู้สึกใจสลายที่ตนทำให้บริวารต้องมาเจอเหตุการณ์เช่นนี้ฝ่ายเทพหลังเสินและกองทัพสวรรค์ที่ตามซุนหงอคงมาเจอก็เตรียมล้อมกรอบกันจับซุนหงอคงถึงต้องกล้ำกลืนความเสียใจหันกลับมาสู้กับเทพหลางเสินต่อซึ่งบนฝ่ายสวรรค์เง็กเซียนฮ่องเต้เจ้าแม่กวนอิมและเทพไทสร้างเหล่าจินที่กำลังมองดูเหตุการณ์เบื้องล่างอยู่เห็นว่าควรจะกระชับสงครามให้จบโดยเร็วเทพไทสร้างเหล่าจินจึงขว้างห่วงทองคำลงมาจากสวรรค์กระแทกซุนหงอคงจนเสียหลักล้มลงเทพหลังเสินก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปง่ายใช้ทวนแทงเข้าไปที่ร่างของซุนหงอคงเหล่าเทพก็ได้โอกาสจับซุนหงอคงมัดด้วยเชือกวิเศษทันทีแล้วก็นำตัวซุนหงอคงกลับไปยังสวรรค์หลังโดนจับตัวมาเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ซุนหงอคงก็โดนพิพากษาให้ประหารชีวิตโดยซุนหงอคงก็ถูกนำตัวไปที่ลานประหารก็โดนมัดไว้กับเสาใหญ่
ครั้งแรกซุนหงอคงโดนประหารโดยใช้ดาบใหญ่ผ่าร่างแต่ดาบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้จึงเปลี่ยนมาใช้ไฟเผาแทนแต่ซุนหงอคงกลับไม่เป็นอะไรเลยแถมยังหัวเราะร่าอีกใช้ฟ้าผ่าฟาดไปก็ไม่ขนาร่างซุนหงอคงแม้แต่น้อยจนต้องนำความไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้ให้ทรงทราบเง็กเซียนฮ่องเต้ก็กลัดกลุ้มพระทัยเป็นอย่างมากคิดว่าจะทำยังไงจึงจะจัดการกับเจ้าซุนหงอคงดีเทพไทซังเหล่าจินก็บอกว่าถ้าแบบนั้นเอาซุนหงอคงไปใส่ไว้ในเตา8ทิศที่ใช้ปรุงโอสถทิพย์โดยใช้ไฟเผาผลาญเป็นเวลา49วันพอครบเวลาที่จะได้โอสถทิพย์ซุนหงอคงก็คงจะหลอมละลายไปแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้ก็เห็นดีด้วยจึงมีบัญชาให้จัดการตามนั้นได้เลยหลังจากส่งซุนหงอคงเข้าเตาเผาโอสถทิพย์ไปแล้วเทพไทสร้างเหล่าจินก็มองอย่างย่ามใจว่าคราวนี้เจ้าซุนหงอคงแหลกเหลวแน่ๆจนเวลาผ่านไป49วันก็ได้เวลาเปิดฝาเตาพอเปิดเตาปุ๊บซุนหงอคงที่ไม่เพียงไม่ตายยังได้พลังพิเศษตาไฟมาอีกต่างหากพุ่งตัวออกมาอย่างรวดเร็วเทพไทสร้างมองไปถึงกับช็อกเลยล่ะค่ะพยายามสกัดแล้วแต่ก็ไม่ทันเลยหายวับไปอย่างรวดเร็วซุนหงอคงที่พอออกมาได้ก็แค้นทุกคนทั้งหมดกะว่าจะตามเช็คบินเอาคืนให้สาสมจึงพุ่งออกจากวังโตสวยมุ่งหน้าไปยังตำหนักของเง็กเซียนฮ่องเต้ทันทีกะว่าจะเช็คบินก่อนใครพอไปถึงก็เจอทหารสวรรค์สกัดเอาไว้ก่อนเง็กเซียนฮ่องเต้เห็นว่าแย่แล้วเจ้าซุนหงอคงมันมาแก้แค้นเราแน่เลยให้ทหารสวรรค์คนหนึ่งไปอัญเชิญพระยูไลมาที่นี่โดยด่วนระหว่างที่ซุนหงอคงก็อาละวาดอยู่หน้าตำหนักตะโกนบังคับให้เง็กเซียนฮ่องเต้ยกตำแหน่งเง็กเซียนให้ตัวเองอยู่ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าซุนหงอคงเจ้าจงหยุดเถิดซุนหงอคงที่กำลังอาละวาดเพลินๆอยู่ก็หันควับไปทันทีด้วยความสงสัยว่าใครมาห้ามแล้วร้องถามไปทันทีว่าเจ้าเป็นใครมาห้ามข้าร่างสูงใหญ่สง่างามน่าเคารพนั้นก็ตอบว่าข้าคือพระยูไลแห่งดินแดนสุขาวดีเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาอาละวาดวุ่นวายบนสวรรค์เช่นนี้ซุนหงอคงก็ตอบไปว่าก็เจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เดิมเลอะเทอะไร้ความสามารถข้านี่สิควรเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้แทนพระยูไลก็ถามกลับไปว่าเจ้ามีความสามารถอะไรที่สมควรเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ซุนหงอคงได้ทีก็โอ้อวดไปเลยว่าโอ้ยข้าตีลังกาขี่เวกรอบเดียวก็ไปได้1,800,000 ลี้แล้วใครจะสู้ข้าได้เรื่องอื่นๆก็จิ๊บพระยูไลจึงบอกซุนหงอคงไปว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเจ้าตีลังกาพ้นฝ่ามือของเราได้เราจะให้เจ้าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้แต่ถ้าเจ้าแพ้ต้องกลับไปบำเพ็ญเพียรบนโลกมนุษย์ตกลงไหมซุนหงอคงฟังแล้วก็แอบขำเยาะเย้ยอยู่ในใจว่าพระยูไลนี่ไม่รู้อะไรเอาซะเลยจึงรับคำท้าแถมบอกไปว่าท่านแพ้ข้าแน่ๆงั้นเริ่มเลยนะว่าแล้วซุนหงอคงก็พุ่งตัวขึ้นบนมือของพระยูไลนับ1 2 3แล้วทะยานออกไปทันทีพอทะยานไปสักพักซุนหงอคงก็เหลือบไปดูเห็นว่าฝ่ามือของพระยูไลไม่เห็นตามมาทันก็กระหยิ่มยิ้มย่องแล้วก็หยุดอยู่เพราะคิดว่าน่าจะมาได้ไกลสุดขอบสวรรค์แล้วข้าจะได้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ครองสวรรค์พอดีกับที่ซุนหงอคงหันไปเห็นว่าเอ๊ะแถวนี้มันมีเสาทองคำ5 ต้นตั้งตรงนี้ด้วยเหรอก็คิดสักแป๊บแล้วก็คิดได้ว่าถ้ากลับไปเฉยๆพระยูไลอาจจะตุกติกกับข้าได้งั้นข้าลงชื่อไว้เป็นที่ระลึกเป็นหลักฐานไว้หน่อยดีกว่าว่าแล้วก็เสกคู่กันขึ้นมาลงชื่อฉีเทียนต้าเซินเอาไว้ที่เสาทองคำต้นหนึ่งแล้วก็เหาะทะยานกลับไปพอเหาะกลับมาพบพระยูไลซุนหงอคงก็รีบบอกว่าข้าไปถึงขอบสวรรค์แล้วพระยูไลก็บอกว่าซุนหงอคงเจ้าไปไม่พ้นฝ่ามือเราเลยซุนหงอคงก็ชักโมโหบอกว่าท่านจะเล่นตุกติกเหรอข้าสลักชื่อฉีเทียนต้าเซินไว้เป็นหลักฐานด้วยจะไปด้วยกันไหมล่ะทันใดนั้นพระยูไลก็ยกฝ่ามือขึ้นมานิ้วมือหนึ่งมีคำว่าฉีเทียนต้าเซินอยู่แล้วก็ถามว่าแล้วนี่คือชื่อที่เจ้าสลักไว้หรือเปล่าล่ะจริงๆแล้วเสาทองคำ5 ต้นที่ซุนหงอคงเห็นตอนนั้นก็คือนิ้วของพระยูไลนั่นเองค่ะซุนหงอคงเองก็อึ้งไปเลยพระยูไลก็บอกซุนหงอคงว่าเจ้านี่มันดื้อด้านควรจะได้รับการลงโทษแล้วพระยูไลก็พลิกฝ่ามือดันซุนหงอคงกระเด็นตกสวรรค์ไปนอนสำรวจพื้นดินแล้วเสกเขา5 ยอดทับซุนหงอคงไว้แถมยังใช้แผ่นยันทองคำแปะสะกดไว้ไม่ให้ซุนหงอคงลุกจากภูเขานี้ได้อีกจนกว่าจะอีก500 ปี
มีผู้เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกผ่านมาเอายันนี้ออกให้ซุนหงอคงก็ได้แต่ติดอยู่ใต้หินนั้นขยับไปไหนไม่ได้ข้างแขนพระยูไลอยู่นั่นเองจนเวลาผ่านไปเกือบ500ปีเต็มในรัชสมัยฮ่องเต้ถังไท่จงซึ่งสมัยฮ่องเต้ถังไท่จงได้อายุ19พรรษาได้ยกทัพปราบกบฏทั่วแผ่นดินแล้วปราบดาพิเศษขึ้นครองราชย์แต่พอครองราชย์อยู่ได้ไม่นานก็เกิดล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรงรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายจนในที่สุดก็สวรรคตแต่โชคดีได้รับการช่วยเหลือจากยมบาลซึ่งเป็นเพื่อนของมหาเสนาบดีเว่ยเจิงทำให้ถังไท่จงสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งภายหลังจากที่ฮ่องเต้ถังไท่จงคืนชีพแล้วได้นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนรกจึงให้เหล่าเสนานิมนต์พระสมณศักดิ์สูงมาทำพิธีขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายซึ่งหนึ่งในนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าเฮี้ยนจังเป็นพระที่ออกบวชตั้งแต่ยังเด็กมีความประพฤติและศีลธรรมดีงามประชาชนต่างนับถือที่เหล่าเสนาแนะนำให้กับฮ่องเต้ถังไท่จงได้ฟังฮ่องเต้ถังไท่จงยินดีอย่างมากจึงตั้งให้เป็นพระราชาคณะพร้อมจะให้นำเข้าเฝ้าและแสดงธรรมในวันนั้นเองแล้วในวันนั้นเองเสนาบดีผู้หนึ่งนามว่าเซียวอี้ที่กำลังเตรียมการเข้าเฝ้าให้พระเฮี้ยนจังได้พบพระ2 ลูกที่ทั้งสองมีลักษณะคล้ายมีตุ่มขึ้นเต็มตัวเร่ขายไม้เท้าทองคำและจีวรสวยงามล้ำค่าอยู่ตอนแรกพวกเขาเสนอในราคาสูงลิ่วแต่เสนาบดีเซียวอี้ก็สู้ราคาจึงขอซื้อต่อเพื่อจะถวายฮ่องเต้ถังไท่จงไว้มอบให้พระเฮี้ยนจังแต่เมื่อทั้งสองรู้ว่าจะนำของเหล่านี้มอบให้ผู้ใดก็ยกให้เปล่าๆไม่คิดมูลค่าจากนั้นก็หายลับไปทันทีเมื่อฮ่องเต้ถังไท่จงให้พระเฮี้ยนจังเข้าเฝ้าและถวายไม้เท้าทองคำและจีวรเรียบร้อยแล้วในขณะที่พระเฮี้ยนจังกำลังแสดงธรรมนั้นได้มีพระ2 รูปที่เสนาบดีเซียวอี้พบปรากฏกายขึ้นได้ถามขึ้นว่าท่านรู้ว่ามีคัมภีร์เถรวาทแล้วท่านรู้จักคัมภีร์มหายานหรือไม่แล้วพระทั้ง2 รูปนั้นก็ปรากฏร่างที่แท้จริงคือพระโพธิสัตว์กวนอิมและลูกศิษย์แล้วได้บอกว่าคัมภีร์มหายานนั้นอยู่ที่ชมพูทวีปแล้วทั้งสองก็ลอยหายลับไปพระเฮี้ยนจังจึงอาสากับฮ่องเต้ถังไท่จงว่าจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปกลับมาให้ได้ฮ่องเต้ถังไท่จงทรงดีพระทัยมากจึงร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับพระเฮี้ยนจังแล้วให้นามใหม่ว่าถังซัมจั๋งจากนั้นสั่งการให้เสนาและทหารเตรียมส่งพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกในวันรุ่งขึ้นพอวันรุ่งขึ้นที่ประตูเมืองมีกองเกียรติยศร่วมส่งพระถังซัมจั๋งอย่างเอิกกระเริกฮ่องเต้ถังไท่จงมอบม้าขาวและทหารรับใช้ติดตามพระถังซัมจั๋งไปจำนวนหนึ่งหลังจากออกเดินทางไปไม่นานก็พบปีศาจต่างๆมากมายทำให้ทหารติดตามที่คอยปกป้องพระถังซัมจั๋งถูกพวกปีศาจจับกินไปจนหมดจนเหลือพระถังซัมจั๋งยืนหยัดเดินทางไปชมพูทวีปเพียงลำพังกับม้าขาวตัวหนึ่งเท่านั้นเดินทางวันแล้ววันเล่าจนมาวันหนึ่งผ่านเชิงเขาใหญ่ได้หันไปเห็นว่านอนตัวหนึ่งติดอยู่กับหินใต้ภูเขามีเพียงศีรษะกับมือเท่านั้นที่โผล่ออกมาตุนหงอคงมองสบตามาพอดีเช่นกันได้เห็นพระถังซัมจั๋งก็ดีใจกวักมือเรียกวุ่นวายแล้วก็เล่าเรื่องราวของตนให้ฟังแล้วก็ถามว่าพระถังซัมจั๋งเป็นใครกำลังจะไปที่ใดเมื่อพระถังซัมจั๋งเล่าให้ฟังซุนหงอคงก็ดีใจรีบบอกว่าท่านอาจารย์ช่วยข้าดึงแผ่นยันทองคำที่แปะออกให้หน่อยเถิดไม่กี่วันก่อนพระโพธิสัตว์กวนอิมเพิ่งมาปรากฏกายบอกข้าให้รอเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับท่านร่วมกันพระถังซัมจั๋งที่กำลังหนักใจเพราะการเดินทางมีอุปสรรคเป็นเหล่าปีศาจมากมายหากได้คนร่วมเดินทางไปด้วยก็จะได้ช่วยกันได้จึงค่อยๆปีนขึ้นไปยังภูเขาดึงแผ่นยันทองคำออกแล้วซุนหงอคงก็รีบตะโกนบอกว่าท่านอาจารย์ดึงยันออกแล้วถอยไปไกลๆข้าจะออกไปแล้วพอสิ้นคำยันที่ถูกเอาออกก็ไม่สามารถสะกดซุนหงอคงไว้ได้ภูเขานั้นระเบิดออกแล้วซุนหงอคงก็พุ่งออกมาด้วยอิทธิฤทธิ์ทันทีหลังจากยืดเส้นยืดสายกระโดดโลดเต้นอย่างพอใจแล้วซุนหงอคงก็มาคุกเข่าคำนับพระถังซัมจั๋งเรียกว่าท่านอาจารย์อยู่ตรงหน้านั่นเองมือฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์กันเรียบร้อยพระถังซัมจั๋งก็บอกซุนหงอคงว่าอาจารย์จะตั้งฉายาให้เจ้าว่าเฮ่งเจียนะ
แล้วซุนหงอคงก็ทำท่าจะพาอาจารย์ขึ้นเมฆสีทองออกไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปแต่พระถังซัมจั๋งก็บอกว่าไม่ได้ต้องเดินทีละก้าวด้วยความศรัทธาซุนหงอคงก็เลยเซ็งนิดหน่อยนะคะแต่ก็หาบของเดินคู่กับพระถังซัมจั๋งที่ขึ้นม้าขาวออกเดินทางไปด้วยกันค่ะเอาละค่ะพระถังซัมจั๋งได้สิทธิ์อย่างซุนหงอคงร่วมเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกถึงชมพูทวีปด้วยกันแล้วนะคะเรื่องปีศาจระหว่างทางก็น่าจะหายห่วงแต่ว่าซุนหงอคงก็คือซุนหงอคงนะคะจะเรียบร้อยไปได้นานแค่ไหนแล้วพระถังซัมจั๋งจะควบคุมซุนหงอคงได้ยังไงไปติดตามรับชมกันได้ในตอนหน้าค่ะ